อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand. ฮะเมื่อนี่ที่ว่าที่ไปไทยทำการขี่รถอันนี้ละจะเป็นรถอีหยังจะว่าวันตั้งชื่ออยู่อยากให้แฟนครับตั้งชื่ออยู่โอ้เดี๋ยวเพิ่งจะตั้งแข่งกันมางมาจากจักรยานเก่าเลยจักรยานเก่าไม่เห็นมาดัดแปลงใช้เวลามื้อเดียวเฮ็ดภารกิจของผมวันนี้นะครับ ผมจะไปหาที่เนินๆนะครับ ไม่มีรถวิ่งเยอะนะครับจะเริ่มตั้งชื่อมาทางคอมเมนต์นะครับว่ารถคันนี้คือรถอะไรนะครับนี่คือระหว่างทางที่พ่อใหญ่หนวดงอกขี่รถไปหาเนินเพื่อทดลองใช้รถที่พ่อใหญ่หนวดงอกประดิษฐ์เองนะครับแฟนคลับก็ชมบรรยากาศข้างทางไปเรื่อยๆนะครับประหนึ่งเสมือนว่าเรากำลังไปเที่ยวด้วยกันนะครับชมบรรยากาศนะครับฟังเพลงไปก่อนนะครับ นี่นะครับพอมาถึงคุ้มศรีอุดมนะครับหมู่9ศรีอุดมก็ถนนเส้นนี้เพิ่งทำใหม่นะครับดูสีดูถนนนะครับเป็นซอยนะครับรถไม่ค่อยวิ่งหรอกครับมีแต่รถพ่อใหญ่หนวดนี่แหละครับกำลังขี่ลงเนินนะครับนี่ครับนี่การออกกำลังกายนะครับเป็นการวิ่งนะครับออกกำลังกายพอขึ้นโนนเสร็จก็ปล่อยลงมาเลยนะครับ
อาศัยแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับส่วนรถที่พ่อใหญ่หนวดงอกประดิษฐ์เองเป็นการออกกำลังกายนะครับใช้กำลังขาตอนที่เข็นขึ้นโนนนะครับแล้วก็ตอนลงค่อยนี้ก็ปล่อยให้ไหลแบบสบายๆนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นท่ายืนก็ได้นะครับหรือว่าท่านั่งก็ได้นะครับดูบรรยากาศการขี่รถไปเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับตอนพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับมาขี่รถอยู่คุ้มหมู่เก้าคุ้มศรีอุดมนะครับต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าอีกหลายๆตอนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย